บนโซเชียลมีการแชร์เตือนเกี่ยวกับอาหารรูปแบบใหม่ที่ใช้ไนโตรเจนเหลวตกแต่งให้เกิดควันในปริมาณมากจนทะลักครับหากกินเข้าไปอาจจะทำให้กระเพาะทะลุได้ชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับการใช้ไนโตรเจนเหลวกับอาหารอันตรายจริงไหมครับถ้าไนโตรเจนเหลวสัมผัสกับร่างกายโดยตรงจะทำให้ผิวหนังเกิดอาการเย็นเยือกกดตัวฉีกขาดได้สมมุติถ้าไนโตรเจนเหลวเนี่ยไปอยู่ในกระเพาะเลยนะฮะแน่นอนมันสามารถทำให้กระเพาะเนี่ยฉีกขาดทะลุได้จริงๆไนโตรเจนนั้นไม่อันตรายเพราะมีอยู่ทั่วไปอากาศบริสุทธิ์มีไนโตรเจนอยู่ 79% มีออกซิเจนอยู่ 21% แต่ว่าถ้าเราสูดไนโตรเจนเข้าไปเต็มเลยไม่มีออกซิเจนอยู่เลยตรงนี้อันตรายแน่เพราะจะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนส่วนไนโตรเจนเหลวนั้นอันตรายอยู่ที่ความเย็นสุดขั้วของมันครับแต่การที่ไนโตรเจนเนี่ยกลายเป็นสถานะของเหลวเนี่ยก็อุณหภูมิประมาณ-200 องศาร่างกายเราอุณหภูมิประมาณ 30-40 องศาต่างกันประมาณ200 องศาแตกต่างกันขนาดนั้นร่างกายเรารับไม่ไหวจินตนาการอย่างนี้สมมติเรามีกระทะร้อนๆสัก200 องศาเซลเซียสแล้วเราก็หยดน้ำลงไปตรงนี้ก็จะเห็นลักษณะของการระเหยขึ้นอย่างรวดเร็วเตาอีกอันนึงอยู่ที่อุณหภูมิห้องก็ประเมินร่างกายของเราแล้วก็เราก็หยดไนโตรเจนเหลวเนี่ยลงไปเราเห็นปรากฏการณ์คล้ายๆกันเลยเพราะฉะนั้นผมกำลังจะเปรียบเทียบว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ร่างกายไปสัมผัสของที่มีความแตกต่างประมาณ200 องศาเราก็จะเห็นรอยไหม้ตรงนี้ด้วยอาจารย์ได้ทำการทดลองให้เราดูนี่คือไนโตรเจนเหลวซึ่งต้องบรรจุในถังที่ทนแรงดันได้เทออกมาใสๆเหมือนน้ำแบบนี้นะครับเมื่อนำผลไม้แช่ลงไปนะครับจะเห็นว่าเกิดปฏิกิริยาเหมือนกับทอดในน้ำมันท่วมกระทะร้อนๆเลยครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองที่ทำให้มันกลายเป็นของที่เย็นเราจะเห็นลักษณะแตกต่างของเนื้อของมันแล้วแบบนี้อาหารที่แช่ไนโตรเจนเหลวมาจะกินได้เหรอครับถ้าทุกอย่างใช้อย่างดีมันก็สะอาดเราก็ทานได้ตอนนี้มีร้านขายอาหารที่นำไนโตรเจนเหลวมาสร้างความแปลกใหม่มีข้อควรระวังยังไงไหมครับจริงๆเนี่ยผมห่วงเรื่องความสะอาดกับห่วงเรื่องคนขายจะไม่มีเวลาให้คำแนะนำกับผู้บริโภคว่าของนี้มันเย็นมากนะของนี้มันอันตรายนะถ้าผมเป็นคนขายผมก็จะบอกกันว่าโอเคนะเนี่ยคือควันของไนโตรเจนอย่าสูดเข้าไปนะเพราะสูดเข้าไปเนี่ยทำให้เราขาดออกซิเจนได้ถ้าเราเห็นลักษณะของน้ำเดี๋ยวรอให้มันหมดไปก่อนหรือรอให้ควันเนี่ยมันเจือจางไปแล้วก็ค่อยบริโภคสำหรับผู้บริโภคนะครับอาจารย์ยังเน้นย้ำว่าต้องระวังซื้อได้กินได้ไหมผมดูลักษณะของอาหารไม่มีสิ่งเจือปนแล้วคนขายนี่ดูมีความรู้ว่าสามารถจัดการพวกนี้ได้ผมก็กล้าทานเพราะมันก็เหมือนกับขนมที่เราไปแช่ช่องแข็งแต่ว่าเนี่ยมันเย็นมากกว่านั้นอีกแต่เวลาผมทานเนี่ยผมจะรอสักแป๊บหนึ่งต้องมั่นใจว่าไม่มีส่วนที่เป็นของเหลวเหลืออยู่ควันพวกนี้ต้องระวังมากทางที่ดีที่สุดควรจะรอให้มันหายไปหรือให้เจือจางมากที่สุดแต่อย่าลืมนะครับของที่ยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังเย็นมากๆเลยดังนั้นที่แชร์กันเรื่องอันตรายจากไนโตรเจนเหลวนี่เป็นยังไงครับไนโตรเจนเหลวเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับถ้าเกิดได้รับการแชร์ข้อความที่ไม่ตรงกับที่ผมได้เรียนและอธิบายไปในเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ควรแชร์ต่อนะครับปัจจุบันมีอาหารอยู่หลายแบบเลยนะครับที่เราต้องการความสวยงามและภาพถ่ายมากกว่าคุณค่าทางโภชนาการแต่ก็อย่าละเลยเรื่องความปลอดภัยทางอาหารนะครับ